คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับแบงค์ธนาคารและสุดวิชัยเช่นเคยครับโอเควันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนาะแต่ว่าเป็นคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งสำหรับสำนักงานบัญชีเฮ้ยมีอะไรแบบว่าแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยจริงที่จริงอะครับอันนี้เป็นคอนเทนต์หนึ่งในทีมของเราเองคือน้องปุ้มเนาะแต่ว่าอันนี้เราแชร์ให้ฟังละกันคือเราก็พอดีเพิ่งมีลูกค้าเนาะรับลูกค้าใหม่ก็คือแบบสำนักงานบัญชีเอาจริงๆเราก็แบบว่าทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนาะโอเคไอ้เรื่องดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งมันต้องทำอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการทำคอนเทนต์สำหรับสำนักงานบัญชีอะไรพวกนี้มันก็ดูท้าทายไม่แพ้กันเหมือนกันเนาะก็เลยรู้สึกว่าโอเคน้องปุ้มก็เลยแบบว่าได้ทำคอนเทนต์มาเสิร์ฟตรงนี้เหมือนกันหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสำนักงานบัญชีอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเรียกอะไรมันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการตลาดเท่าไหร่แต่ว่าในยุคออนไลน์อย่างเงี้ยครับมันมีพื้นที่เนาะในการที่จะเขาเรียกอะไรแสดงตัวตนทางธุรกิจนะครับการที่สำนักงานบัญชีจะรอให้ลูกค้าเดินเข้ามาหาเองในอดีตแน่นอนว่ามันอาจจะไม่พอเนาะอืมเพราะว่าพวกเนี้ยครับมันไม่ได้มีแค่อะไรทำให้เราจะรอคนอย่างเดียวมาใช้บริการเราอย่างเดียวไม่ได้เนาะเราต้องทำให้เกิด awareness มากขึ้นเนาะให้คนรู้จักแบรนด์มากขึ้นสร้างความเชื่อมั่นอะไรพวกเนี้ยครับเขาเรียกอะไรผู้เชี่ยวชาญลูกค้าก็อยากกลับมาใช้บริการเราด้วยเนาะก็คือหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยสำนักงานบัญชีต้องทำคอนเทนต์ด้วยจริงไหมแล้วเราถ้าต้องทำต้องทำคอนเทนต์แบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องบัญชีดูเข้าใจยากจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอ่านจะอ่านไหมคนเสพจะเสพไหมอะไรพวกเนี้ยครับอ่ะซึ่งบทความเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมาตอบคำถามดีกว่าประมาณนี้ว่าเฮ้ยตอบคำถามที่บอกไปเมื่อกี้นะว่าคอนเทนต์สำหรับสำนักงานบัญชีแบบทำได้จริงมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเออ อันดับแรกเลยก็คือเราก่อนที่เราจะไปเรื่องของเรื่องการทำคอนเทนต์นะครับเรามาดูเรื่องของว่าเฮ้ยมันสำคัญแค่ไหนแล้วก็ทำไมถึงต้องทำคอนเทนต์ด้วยถึงแม้ว่าเราจะเป็นสำนักงานบัญชีเองเนาะมีอยู่3หัวข้อใหญ่ก็คืออันดับแรกก็คือเพิ่มการรับรู้หรือเพิ่มการ awareness ให้คนรู้จักคุณมากขึ้นนะครับหลายคนเขาเรียกว่าให้ความสำคัญในการทำโฆษณาแบบเสียเงินอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเพจหรือ Google อะไรพวกเนี้ยครับเพจที่จ่ายเงิน Facebook Meta หรือ Google อะไรพวกเนี้ยครับแน่นอนว่าช่วยได้ดีนะครับแต่ว่าการทำคอนเทนต์แบบมีคุณภาพอะไรพวกเนี้ยครับก็ตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าสงสัยหรืออยากรู้ได้โดยที่ไม่แพ้กันเหมือนกันเนาะเพราะว่าเนื้อหาที่ดีเนี่ยจะค่อยๆสร้างการรับรู้อะไรพวกเนี้ยครับเริ่มต้นจากทำให้คนจดจำเราได้เนาะแบบเป็นธรรมชาตินะครับเช่นเราอาจจะลองทำคลิปวิดีโอสั้นๆ5ข้อควรรู้ก่อนจ้างสำนักงานบัญชีอะไรพวกเนี้ยแบบง่ายๆเบื้องต้นหรือว่าถ้าคุณอยากจะทำเป็นรูปแบบอื่นๆเช่นบล็อกเป็นอะไรพวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าที่เราถนัดที่ไหนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้ก็มี AI ช่วยเหมือนกันเนาะก็คือโอเคอาจจะช่วยบรรยายช่วยพากย์อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เท่าที่เราทำได้อย่างเงี้ยครับก็เพราะว่าการทำคอนเทนต์เราเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าเราดูเข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายด้วยนะเพราะว่าจริงๆคนชอบนึกถึงเรื่องบัญชีภาษีมันเรื่องของที่เข้าใจยากแต่ในความเป็นจริงยิ่งเป็นของเรื่องธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ต้องแบบค้นหาหรือแม้กระทั่งว่าต้องหาข้อมูลเหล่านี้อยู่แล้วนะครับก็พอเขาเจอตรงนี้แล้วปุ๊บเขาก็จะนึกถึงเราเป็นคนแรกๆตรงนี้เนาะอ่ะต่อมาข้อที่2ก็คือทำไมถึงต้องทำเนาะก็คือคอนเทนต์เนี่ยช่วยสร้างความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าถ้าเราการที่เราทำความรู้เกี่ยวกับบัญชีภาษีหรือการจัดการเอกสารต่างๆอะไรพวกเนี้ยครับก็จะช่วยเห็นช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเห็นได้ว่าเฮ้ยเรามีความรู้จริงๆนะเอออยากเขาเรียกว่ามีความรู้จริงๆอยากช่วยเหลือหรือว่าคอนเทนต์ที่ทำไปเนี่ยรู้สึกว่ามันช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าทำคอนเทนต์ที่ขายอย่างเดียวถูกปะสิ่งนี้เองจะทำให้ลูกค้ารู้สึกเชื่อมั่นในตัวเราทันทีว่าเฮ้ยเมื่อสร้างความไว้ใจได้แล้วถึงแม้ราคาคุณจะแบบว่าไม่ได้แบบทำแข่งกันถูกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเนาะแข่งกันถูกเลยอะไรเงี้ยลูกค้าอาจจะก็ยังเลือกเราเพราะรู้สึกว่าเราไว้ใจได้สบายใจที่จะใช้บริการเนาะตรงนี้ซึ่งอันนี้มันคล้ายๆกับธุรกิจของแบงค์เลยถูกไหมคือของแบงค์ก็ไม่ทำพวกเพศเลยนะไม่ทำยิงแอดเลยทำแต่เฉพาะในคอนเทนต์ที่ให้ความรู้อย่างเงี้ยเหมือนกันเลยมันก็ได้ความน่าเชื่อถือตรงนี้มาเคยแบบว่าถามลูกค้าเหมือนกันว่าทำไมลูกค้าเลือกเราอะไรเขาบอกว่าเราทำคอนเทนต์นี้ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะช่วยแก้ปัญหาเขาได้ตรงนี้ก็คล้ายกันตรงนี้เหมือนกันเนาะต่อมาก็คือข้อ3นะครับสร้างโอกาสให้คนแชร์ต่อแล้วก็แนะนำเรานะครับก็คือถ้าเราทำคอนเทนต์สำนักงานบัญชีอธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจได้ง่ายเนี่ยลูกค้าปัจจุบันเนี่ยที่ชื่นชอบอาจจะแชร์ต่อให้
เขาเรียกเพื่อนหรือคนในองค์กรก็ได้เนาะก็คือแชร์บทความวิธีเตรียมเอกสารภาษีปลายปีแบบเข้าใจง่ายๆหรือว่าส่งคลิปตอนนี้ส่งคลิปเนาะ DM ส่งคลิปกันนะสรุปภาษีต้องเจ้าของธุรกิจควรรู้ภายใน5 นาทีส่งเป็นลิงก์ส่งเป็นบทความอะไรเงี้ยก็ได้ให้กับเพื่อนที่แบบรู้สึกว่าเพิ่งเปิดร้านใหม่หรืออะไรเงี้ยนะครับก็คือการที่คอนเทนต์ถูกแชร์ออกไปแบบออร์แกนิกแบบเนี้ยเนาะก็ถือว่าเป็นการตลาดแบบปากต่อปากในยุคดิจิทัลที่แบบค่อนข้างส่งพลังนะครับก็เขาเรียกบางครั้งได้ผลดีกว่ากันแบบยิงแอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าบางทีสมมติเราได้ได้คนที่ได้ลูกค้าที่มาจากการทำคอนเทนต์ใช่ไหมเราได้มาจากตรงนี้แล้วบางทีลูกค้าตรงเนี้ยเขาก็จะมีเพื่อนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกันแล้วก็เฮ้ยแชร์เราต่อไปถึงแม้ว่าเราคอนเทนต์เรามันไปส่งไปที่เจ้าของคนแรกใช่ปะแล้วเขาก็แชร์ว่าเอ้ยเราทำงานดีด้วยอย่างเงี้ยเขาอาจจะแชร์ให้เราไปได้เหมือนกันตรงนี้นึงนะโอเคต่อมาก็คือเป็นเรื่องของคอนเทนต์ละครับก็คือคอนเทนต์แนวไหนนะครับว่าเหมาะสำหรับสำนักงานบัญชีสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้อย่างอยู่หมัดเนาะอันดับแรกเลยคอนเทนต์ประเภทที่ให้ความรู้ทางด้านบัญชีแล้วก็ภาษีแบบเข้าใจง่ายๆอันนี้แบบเรื่องจริงเพราะว่าในฐานะเราเองก็เป็นแบบผู้ประกอบการเนาะคือแบบทางบริษัทก็มีเราอยู่คนเดียวก็เราก่อนเปิดบริษัทอันนี้พูดกันว่านอกเรื่องนิดนึงคือก่อนเราเปิดบริษัทเราต้องแบบหาข้อมูลเยอะมากใช้คำว่าเยอะมากๆว่าเฮ้ยทำไมเปิดภาษีเปิดบัญชีเปิดบริษัทแล้วมันช่วยเราเรื่องภาษีได้ยังไงโอเคเราต้องแบ่งเงินตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะแบ่งเงินตัวเราเงินบริษัทยังไงมันแบบว่ามันมีต้องหาความรู้ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่แบบเกิดมาปุ๊บแล้วรู้ตรงนี้เลยถูกปะก็เรื่องบัญชีภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่เจ้าของธุรกิจหลายๆคนบางทีแบบไม่ถนัดแล้วก็ไม่อยากยุ่ง ไม่ถนัดใช่แต่ว่าอยากมาของเรานะถ้าไม่อยากยุ่งคือเราก็ต้องแบบเข้าไปยุ่งด้วยเพราะมันเรื่องที่ต้องรู้ใช่ไหมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคตนะครับคอนเทนต์ที่ให้ความรู้อะไรพวกนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆในการสร้างความไว้วางใจเนาะอธิบายหลักการเบื้องต้นที่คนทั่วไปควรรู้โดยใช้ภาษาแบบง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับเช่นเจ้าของร้านอาหารต้องเสียภาษีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เกิน1.8 ล้านต้องมีแวตนะอันนี้ทุกคนก็พอจะเข้าใจใช่ไหมยื่นภาษีออนไลน์ต้องทำยังไงถ้าใครยังไม่มีบัญชีทำเองเราก็ต้องทำเองถูกไหมแต่ถ้าใครโอเคจ้างบัญชีทำอะไรเงี้ยโอเคจ้างเอาซอร์สซิ่งอะไรเงี้ยสำนักงานบัญชีเขาก็จะช่วยยื่นให้อะไรเงี้ยภาษีซื้อกับภาษีขายต่างกันยังไงโอ้ยเอามือกุมขมับแล้ว เอามือกุมขมับแล้วอย่างนี้เดี๋ยวคอนเทนต์แบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่เพียงช่วยให้คนเข้าใจมากขึ้นนะแต่มันยังบ่งบอกว่าเฮ้ยเราคือผู้รู้ตัวจริงอะไรเงี้ยในด้านบัญชีคือบางทีเนาะคือเราเข้าใจนะว่าเฮ้ยมันสำหรับคนทำงานบัญชีรู้สึกว่าเฮ้ยคำถามมันดูง่ายจริงคือเหมือนกันรู้สึกว่าเอ้ยคำถามดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งแบบเนี้ยดูไม่ยากเลยสำหรับเรามันตอบได้ง่ายๆอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนบัญชีเหมือนกันนะเป็นที่แบงค์บอกไปเงี้ยโอ้ยบางคนแบบพูดปุ๊บปั๊บรู้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะครับต้องใช้คำนี้คนแบบไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงของมันเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่ได้จดแวดนะคือแบบว่าพอรายได้ไม่ถึงก็แบบว่างงภาษีซื้อภาษีขายเอามือกุมขมับแล้วงูนี่งั้นอย่างเงี้ยนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็แบบมันต้องเราก็อยากได้ข้อมูลตรงเนี้ยใช่ไหมว่ามันคืออะไรแบบว่าถ้าเราให้ provide เขาเรียกให้ข้อมูลตรงนี้ได้แบบว่ามืออาชีพมากๆอะไรเงี้ยกลุ่มเป้าหมายจะเริ่มรู้ว่าบางทีภาษีมันเป็นเรื่องยุ่งยากเกินกว่าที่จะจัดการเองคือมันเป็นเรื่องยุ่งยากจริงนะมันเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจได้ไหมได้ระดับหนึ่งใช่คำว่าแต่ว่าในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี่ยเราทำตัวคนเดียวได้ไม่พอเราก็ต้องแบบว่าโอเคถ้าเราไม่จ้างพนักงานเราก็ต้องจ้างเอาซอร์สเราต้องจ้างสำนักงานบัญชีเรื่องการตลาดเราต้องจ้างคนที่ทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งโดยเฉพาะถูกไหมเพราะว่าบางอย่างเราคือเราต้องให้หาคนที่ทำโซลูชันแถวเนี้ยแก้ไขปัญหาให้เราถูกปะก็มีโอกาสที่เขาจะหันมาใช้บริการสำนักงานของคุณตรงนี้เนาะต่อมาข้อ2เลยก็คือคอนเทนต์แนะนำแล้วก็ขั้นตอนการเตรียมเอกสารนะครับการเตรียมเอกสารอะไรพวกนี้เนาะก็เป็นเรื่องที่เจ้าของธุรกิจก็มักมองว่ายุ่งยากเหมือนกันคืออันนี้เข้าใจเลยนะคือแบบบางทีบางจ้างบัญชีที่ข้างนอกเหมือนกันเนาะเอาซอร์สเหมือนกันก็คือเราต้องเตรียมเอกสารอะไรนะครับ
มันมีชื่อย่อของมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยมันมีแบบชวนปวดหัวระดับหนึ่งเนาะเอาใบเสร็จนั่นนู่นนี่ต้องมีนะครับโอเคครับก็เลยรู้สึกว่าลูกค้าที่ต้องจัดการงานด้านบัญชีด้วยตัวเองอะบางทีอันนี้ต้องพูดกันตรงว่าเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยมีเยอะนะครับที่ทำบัญชีกันเองอะไรเงี้ยคอนเทนต์ประเภทนี้จึงเขาเรียกว่าอะไรจึงช่วยตอบคำถามที่หลายๆคนอยากรู้นะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างส่งเมื่อไหร่อะไรเงี้ยส่งแบบไหนอะไรเงี้ยครับเช่นบางคนเนี่ยยังเป็นเรื่องภาษีบุคคลธรรมดาอยู่อะไรเงี้ยยังไม่เป็นก้าวเป็นภาษีธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับเตรียมยื่นภาษีบุคคลธรรมดาต้องใช้อะไรบ้างเอกสารที่ต้องมีถ้าต้องจดบริษัทนะครับแล้วก็สรุปเอกสารที่ทางบัญชีธุรกิจ SME ต้องเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยสิ้นเดือนแล้วต้องส่งเอกสารอะไรให้กับบัญชีบ้าง โดนตามต่อโดนตามคือพยายามจะไม่ให้เขาตามนะเราก็พยายามแบบส่งให้ตรงเวลาฟึบอย่างเงี้ยพวกนี้ก็คือมันก็แล้วก็มันเป็นเพนพอยต์ตรงเนี้ยเนาะเพนพอยต์สำหรับคนที่หาข้อมูลอะไรพวกนี้เหมือนกันคอนเทนต์ประเภทเนี้ยก็คือทำออกมาในรูปแบบโพสต์สั้นๆอินโฟกราฟิกก็ได้เนาะเพราะว่าดีเทลมันไม่ได้เยอะนะครับเลยว่าเช็คลิสต์อะไรพวกเนี้ยครับอ่าพวก PDF อะไรให้โหลดฟรีก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเลยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ย ประหยัดเวลาแล้วก็เข้าใจในเรื่องของบัญชีได้มากขึ้นนะครับตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเป็นสร้างความน่าเชื่อถือเรารู้สึกว่าคนที่ทำคอนเทนต์ประเภทเนี้ยเราทำคอนเทนต์แบบเออยาวๆระดับหนึ่งแล้วก็แบบทำมานานอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเชื่อถือแล้วเป็นเรารู้สึกเราก็อยากจ้างเหมือนกันเนาะต่อมาคอนเทนต์แบบที่สามก็คือคอนเทนต์แนวเคสตัวอย่างจากประสบการณ์จริงโอ้โหมาเลยอันนี้คือเรื่องเล่าจากเคสจริงอันนี้ก็อาจจะวงเล็บนิดนึงว่าไม่ได้เปิดเผยชื่อหรือข้อมูลส่วนตัวนะอันนี้ก็เหมือนที่แบงค์ทำแล้วเราอาจจะมีแบบเคสบางอย่างบ้างแค่เป็นบอกว่าแค่แนวธุรกิจไหนแต่ไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยจะให้ช่วยให้คนเข้าใจว่าปัญหาแต่ละแบบเนี่ยสามารถแก้ไขได้อย่างไรคือไม่ได้เอาเคสมาปุ๊บมาบอกแต่ปัญหานะมันรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เวิร์กเท่าไหร่ถ้ามาบอกแต่ปัญหาปุ๊บเนี่ยให้บอกวิธีการแก้ปัญหาที่เราทำให้อันนี้ด้วยนะมันจะรู้สึกว่าโอ้ว้าวมากถ้าแบบว่าเขามีปัญหาขนาดเนี้ยแต่เราช่วยแก้ในระดับที่แน่นอนว่าเราคงไม่ได้ทำแบบว่าเจ้าของขาดทุนมาเท่านั้นเท่านี้แล้วก็แบบอยู่ดีมาทำบัญชีกับเราหรือจะมีกำไรอันนี้ไม่ใช่ถูกปะแต่ว่าเฮ้ยถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ปุ๊บไม่เคยมีเอกสารอย่างนี้ในระบบเลยเราทำให้เขาแบบจัดเอกสารอย่างนี้ได้เฮ้ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สักเซสแล้วมันก็ประสบความสำเร็จแล้วคนที่เคยเขาเรียกอะไรเข้ามาอ่านหรือเข้ามาอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยถ้าเขาเคยเจอแบบนี้มาก่อนเขาก็อยากจะลองปรึกษากับเราเพราะว่าเราช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาได้ถูกปะเออ เคสที่อันนี้เป็นเคสตัวอย่างแล้วกันนะสมมุติขึ้นมาครับน้องเขียนสมมุติขึ้นมาเช่นเคสร้านกาแฟโดนเรียกสรรพากรตรวจย้อนหลังเพราะว่าเกิดจากการทำบัญชีที่ผิดพลาดเราก็ไปช่วยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ารายหนึ่งลืมยื่นภาษีมากี่ปี3 ปีเราจะช่วยเขาได้ยังไงอย่างนี้นะครับเจ้าของร้านออนไลน์ไม่มีระบบเอกสารสุดท้ายต้องเสียภาษีเกินจริงเสียภาษีมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับเรามาช่วยเขาได้ยังไงทำยังไงให้เขาประหยัดภาษีลงไปได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราแบบมีโซลูชันอย่างเงี้ยให้เขาพอมีโซลูชันอย่างเงี้ยให้เขาปุ๊บมันก็โอเคสำหรับเราคือว้าวเนาะเป็นเราก็รู้สึกว่ามันว้าวตรงนี้เหมือนกันนะต่อมาข้อที่4ครับคอนเทนต์แบบประเภทแบบว่าเอ่อเชิงตอบคำถามF&Q อะไรพวกเนี้ยครับลูกค้าส่วนใหญ่มักมีคำถามที่คล้ายๆกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีการเปิดบริษัทการปิดงบแม้กระทั่งการหักหน้าที่จ่ายหักกี่เปอร์เซ็นต์อะไรพวกเนี้ยแต่ละแบบหักไม่เหมือนกันหักยังไงอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์แบบFAQ เนี่ยถามตอบอะไรพวกเนี้ยช่วยในการประหยัดเวลาในการตอบซ้ำเนาะแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจเพนพอยต์ของลูกค้าจริงจังแล้วก็พวกเนี้ยจะวนกลับมาเรื่อยๆแล้วแต่เราอาจจะอัดแอปเปลี่ยนเป็นทำบนบอกทำบนคลิปทำบนโพสต์ทำอะไรพวกนี้มันสามารถเวียนได้นะเพราะว่าเป็นคำถามที่โดนถามกันตลอดเวลายิ่งโดนถามกันตลอดเวลาเหมาะกับพวกทำ SEO มากๆด้วยตรงนี้เนาะก็รูปแบบในการทำคอนเทนต์แบบนี้ทำได้หลากหลายอย่างที่เราบอกไปแล้วเนาะบางทีถ้าเป็นคลิปก็สร้างเพลย์ลิสต์ไปเลยเป็น FAQ อะไรพวกเนี้ยใน YouTube TikTok อะไรพวกเนี้ยเป็นรีลเลยนะครับก็ทำได้เหมือนกันเนาะจดทะเบียนพาณิชย์กับจดทะเบียนบริษัทต่างกันยังไงแล้วก็เปิดร้านขายออนไลน์ต้องเสียภาษีไหมหากหน้าที่จ่ายคืออะไรแล้วต้องส่งออกใบอะไรให้ใครมันจะเริ่ม
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กมาอะไรเห็นปะเนื้อหาแบบเนี้ยดึงคนแบบจาก Google Search ดีนะเพราะว่าเราตั้งต้นจากความที่เราไม่รู้ใช่ปะเราก็อยากรู้เราต้องเซิร์ชพิมพ์อะไรพวกเนี้ยเป็นคำถามที่มีการค้นหาบ่อยเนาะแล้วก็ทำให้มีโอกาสได้รู้ว่าได้ลูกค้าใหม่จากการค้นหาในคำถามในชีวิตประจำวันนี่แหละทั่วๆไปอะไรพวกเนี้ยครับตรงนี้เนาะก็คือเป็นประเภทคอนเทนต์ที่แบบควรทำละข้อต่อไปก็คือจริงๆหัวใจของการทำคอนเทนต์ของสำนักงานบัญชีจริงๆคือมันคือเรื่องของการเล่าเรื่องยากให้มันดูเป็นเรื่องง่ายเนาะอันดับแรกเลยก็คือใช้ภาษาพูดไม่ใช้ศัพท์ที่ยากเกินไปใช้ภาษาแบบทั่วๆไปอะไรพวกเนี้ยเลือกใช้คำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับให้แบบแทนที่จะพูดว่ากำไรแบบเขาเรียกอะไรแบบแทนที่แบบว่าใช้ภาษาเฉพาะอะไรเงี้ยภาษาเฉพาะอาจจะมีกำกับไว้ได้แต่ว่าให้เรียกมันดูเป็นชื่อแบบว่าไม่ต้องเป็นทางการมากนะถ้าเป็นคนทั่วไปรู้สึกว่าเข้าใจได้ง่ายเนาะแล้วก็มีการเปรียบเทียบกับเรื่องใกล้ตัวอะไรพวกเนี้ยครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันรู้สึกว่าพอมันเปรียบเทียบกับเรื่องใกล้ตัวหรือการเขาเรียกคอมเพลแบบให้เห็นภาพอะไรเงี้ยพวกนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวเลขแบบให้คนเห็นชัดอะไรพวกเนี้ยก็จะช่วยได้เหมือนกันร้านค้ามีรายได้100,000 บาทหากค่าใช้จ่ายไปแล้ว60,000 บาทเหลือกำไร40,000 บาทอะไรพวกนี้ครับอะไรตรงนี้อาจจะต้องมาดูเรื่องของภาษีอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือตรงนี้แต่ถ้าเป็นแวดมันก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมมันก็ต้องตรงนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมว่าใส่ภาพประกอบหรือวิดีโอสั้นด้วยก็ดีนะครับพวกทำอินโฟกราฟิกเพราะว่าพอมันมีเรื่องตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกเนี้ยมันก็จะต้องรู้สึกว่ามันดูซับซ้อนนิดนึงใช่ปะพอการใช้แบบว่าภาพประกอบหรืออะไรพวกนี้ก็จะช่วยให้มันดูเป็นเรื่องง่ายขึ้นแล้วก็สรุปให้ไม่ต้องยาวมากยกเว้นว่าคุณมีคอนเทนต์ที่ต้องการอธิบายยาวๆเช่นในบล็อกคุณไปทำยาวๆได้เลยแต่ถ้าเป็นพวกคลิปอะไรพวกนี้หรือว่าทำเป็นคลิปยาวไปเลยเนาะแต่ถ้าสรุปให้สั้นอะไรพวกนี้ก็คือทำเน้นแบบว่าสั้นๆง่ายๆอะไรอย่างงี้เข้าใจไว้ก่อนนะแล้วก็จบด้วยวิธีการแนะนำที่สามารถนำไปใช้ได้จริงๆอะไรพวกนี้ครับส่วนช่องทางการเผยแพร่สำหรับการทำคอนเทนต์สำหรับบัญชีอันนี้แล้วแต่ใครสะดวกเลยนะของFacebook Page นะครับเป็นแล้วแต่เลยตามที่เราเป็นโพสต์เป็นเทคแล้วแต่เราก็ไม่เป็นวิดีโอยาวๆก็ได้อย่าง YouTube อะไรพวกนี้หรือวิดีโอสั้นๆอย่างวิดีโอทูบช็อตอะไรเงี้ย YouTube ช็อตโทษทีครับแล้วก็ TikTok ก็แบบสั้นๆแนวสรุปบัญชีแบบเร็วๆภายในนาทีนึงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เว็บไซต์ของตัวเองเนาะเว็บไซต์สำนักงานอะไรพวกนี้คือเราก็มีการวางคอนเทนต์สำหรับพวกบัญชีด้วยเหมือนกันเนาะพวกทำบล็อกทำอะไรพวกนี้เพราะว่าพวกนี้คือต้องการสเกลเลยระดับหนึ่งเขาเรียกว่าความละเอียดเหมือนกันนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งในไลน์ส่องคอนเทนต์ลูกค้าเก่าๆอะไรพวกนี้ครับเพื่อกระตุ้นการจ้างงานซ้ำหรือว่าการเขาเรียกอะไรเพิ่มทำจ้างบริการอื่นเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับจ้างทำบัญชีแล้วจ้างปิดงบด้วยอะไรก็ว่ากันไปนะตรงนี้ก็มาสรุปนะครับว่าเฮ้ยสำนักงานบัญชียุคใหม่เนี่ยก็ต้องทำคอนเทนต์เหมือนกันนะครับคอนเทนต์สำหรับสำนักงานบัญชีเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวต่อไปนะครับอยากให้คนรู้จักเรามากขึ้นเนาะอยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นในความเชี่ยวชาญของเราอะไรพวกนี้ครับคอนเทนต์ก็คือเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยได้ดีที่สุดในการทำโฆษณาเลยใช้คำนี้เลยแล้วกันนะไม่ว่าคุณจะเป็นสำนักงานขนาดเล็กนะครับหรือว่าเป็นบัญชีบริษัทที่ขนาดกลางขึ้นไปอะไรพวกนี้ครับการเริ่มทำคอนเทนต์อย่างเข้าใจกลุ่มเป้าหมายอะไรพวกนี้ก็ย่อมช่วยเพิ่มโอกาสได้ลูกค้าใหม่แล้วก็ให้ลูกค้าเก่ากลับมาใช้งานซ้ำได้อย่างต่อเนื่องนะครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Digital Break Time Podcast ครับสวัสดีครับ